ถ้าวันนั้นผมไม่หนีออกจากบ้านเรื่องมันคงจะดีกว่านี้พ่อเป็นถึงนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ผมมันแค่เศษเดนไอ้น้องต้นเนี่ยแลกกับเงิน50,000อ่ะโอกาสเนี่ยหาไม่ได้นะโอกาสทองมาแล้วจะได้มีเงินไปแต่งรถสักทีเว้ยเกฟเสียผมยอมขายไม่น้องจำไว้นะเงินคือพระเจ้า เฮ้ยบาสอะไรพ่อไอ้บาสเอ็งถือเลื่อยไปไหนมาวะอย่าบอกว่าไปเลื่อยมาให้เสียจอร์ดอ่ะใช่ครับพ่ออืมกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปขายไอ้ลูกศรพี่ไม่อะพ่อต้นไม้บ้านเราก็ตั้งเยอะแยะตัดไปบ้างจะเป็นไรไปเดี๋ยวก็ปลูกขึ้นใหม่ได้น้องไอ้ลูกศรพี่เอ็งรู้ไหมต้นไม้มีบุญขนาดไหนเนี่ยทั้งให้ลมเงาให้ผมเล็กเอ็งไม่ฆ่ามาเท่ากับฆ่าพวกนี้เป็นคนหนึ่งเลยเนี่ยอะไรวะพ่ออยู่กับต้นไม้จนเพี้ยนมากไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้บาสมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกลับมาไปไหนกลับมาไอ้บ้าพ่อเปิดประตูหน่อยดิอ้าวไอ้บาสเพื่อนยากมานี่มีธุระอะไรวะกูจะมาขออยู่ด้วยสักระยะหนึ่งจะได้ไหมวะทำไมวะกูทะเลาะกับพ่อมาดีเนี่ยงั้นมาฮัลโหลครับนี่ใช่เพื่อนบาสหรือเปล่าคะ ใช่ครับไม่ทราบว่ามีธุระอะไรเหรอครับบาสได้อยู่กับหนูหรือเปล่าลูก อยู่ครับ งั้นน้าฝากบอกบาสด้วยนะว่าพ่อของเขาเป็นโรคหัวใจวายตายได้เดือนกว่าๆแล้ว ช่วงนั้นบาสเขาหนีออกจากบ้านหาทางติดต่อไม่ได้จนเพิ่งจะติดต่อหนูได้เนี่ยแหละ ยังไงก็ฝากบอกเขาด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับบาสกูมีข่าวจะมาบอกอะไรวะพ่อมึงเสียแล้ว จริงเหรอจริงแต่ว่าเมื่อกี้มีป้าคนหนึ่งเธอมาบอกอ่ะพ่อพ่อผมขอโทษผมไม่น่าทำแบบนั้นเลยเมื่อลูกกลับมาได้อ่านจดหมายแผ่นนี้พ่อมีความในใจที่อยากจะบอกลูกว่าสิ่งแวดล้อมทั้งดินน้ำอากาศต้นไม้สัตว์น้อยใหญ่ล้วนแล้วต้องพึ่งพาอาศัยกันเราทำคุณกับสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็ตอบแทนคุณเราแต่ถ้าวันใดเราทำลายสิ่งแวดล้อมผลที่ตามมาคือความเสียหายทั้งเราและสิ่งแวดล้อมสุดท้ายนี้ในวันที่พ่อไม่อยู่แล้วพ่ออยากให้ลูกสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อด้วยการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเสมือนว่าสิ่งแวดล้อมเป็นครอบครัวเดียวกับเราอย่างที่พ่อทำมาตลอดพ่อรักลูกนะจากพ่อพ่อผมจะสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อเอง